บ้านที่เราอยู่ตอนนี้นะครับทุกคนเป็นบ้านในโครงการ Atelier Residence นะครับเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดเล็กๆนะฮะมีพื้นที่โครงการแค่ประมาณ7 ไร่เท่านั้นเองพัฒนาโดยบริษัท A-Land นะฮะซึ่งเป็น Developer Low Profile ที่บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าที่เนี่ยเขาขายบ้านหลังละ150 ล้านแล้วเขามีอยู่เพียงแค่11หลังเท่านั้นทุกคนคือบอกได้เลยว่าเป็นแรร์ไอเทมมากๆแล้วที่เนี่ยเขาก็มีดีไซน์การออกแบบหลายๆอย่างที่มันน่าสนใจนะครับแล้วบางอย่างผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนด้วยนะครับแล้ววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงไปชมกันครับตัวบ้านของที่นี่นะฮะทุกคนอย่างแรกสุดนะครับคือขนาดของบ้านเนี่ยถือว่าเป็นบ้านที่ใหญ่มากๆเลยนะครับคือตัวบ้านเป็นบ้าน3ชั้นพื้นที่ใช้สอยเนี่ย 1,150 ตารางเมตรซึ่งใหญ่กว่าบ้านทั่วๆไปประมาณ 4-5 เท่านะฮะแต่ว่าตัวบ้านเนี่ยตั้งอยู่บนที่ดินขนาดเพียงแค่ประมาณ182ตารางวาเท่านั้นเองนะครับซึ่งถือว่าไม่ใหญ่เลยนะครับเมื่อเทียบกับขนาดบ้านสาเหตุที่เขาทำแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าเขาปลูกบ้านเกือบจะเต็มพื้นที่เลยนะครับระยะห่างระหว่างผนังบ้านจนถึงตัวขอบที่ดินเนี่ยคือเขาใช้ระยะขั้นต่ำสุดตามที่กฎหมายกำหนดแค่นั้นเองนะครับเพื่อที่จะให้เกิดพื้นที่ภายในบ้านให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะมากได้หัวใจหลักสำคัญของบ้านที่นี่นะครับคือเรื่องของ privacy แล้วก็ความเป็นส่วนตัวนะฮะแล้วมันจะสะท้อนอยู่ในดีไซน์การออกแบบทุกๆอย่างของที่นี่เริ่มจากตัวหน้าบ้านก่อนเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเรายืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยทุกคนแล้วมองเข้าไปเนี่ยเราจะมองไม่เห็นอะไรที่อยู่ในบ้านเลยเพราะว่าตัวหน้ากากของบ้านที่เป็นฟาสาดเนี่ยเขาจะใส่เป็นระแนงไม้ตลอดแนวเลยนะครับแถมยังมีการปลูกต้นไม้เพื่อบังสายตาเพิ่มเข้าไปอีกนะครับแล้วถ้าเกิดเราปิดประตูโรงจอดรถเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่ข้างในแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะครับคือตัวประตูทางเข้าบ้านนะครับซึ่งเป็นประตูขนาดโอเวอร์ไซส์มากทุกคนนี่ผมจะยืนเทียบให้ดูความสูงนะฮะผมสูงประมาณ180นะครับประตูนี้สูงประมาณ5 เมตรนะครับซึ่งใหญ่มากและยังไม่พอนะครับเขายังต่อวงกบของตัวประตูขึ้นไปสูงถึงข้างบนประมาณ8 เมตรเมื่อเราเปิดประตูนี้ออกนะครับเราจะพบกับโถงต้อนรับตรงนี้นะฮะซึ่งมันเป็นโถงดับเบิลวอลลุ่มนะครับแล้วเขาใส่แชนเดเลียทรงสูงแบบนี้เอาไว้นะครับก็คือเป็นส่วนที่เอาไว้ต้อนรับทุกๆคนที่มาที่นี่นะฮะเวลามีแขกไปใครมาก็จะต้องเดินผ่านตรงจุดนี้นะครับถัดมานะครับทุกคนเราเดินเข้ามาในบ้านนะครับส่วนแรกสุดที่เราจะเจอก่อนเลยก็คือตัวคอร์ทยาร์ดนั่นเองนะฮะคอร์ทยาร์ดก็คือสวนที่อยู่ตรงกลางบ้านนะครับมันจะเป็นสวนที่สามารถใส่ต้นไม้ใหญ่ได้แล้วเขาก็จะใส่ต้นพยอมใส่ต้นเสม็ดแดงมาให้นะครับต้นพยอมนี่ต้นหนึ่งก็100,000 กว่าบาทแล้วนะครับเขาใส่มา2 ต้นก็200,000 กว่าบาทแล้วมองไปทางฝั่งตรงข้ามเนี่ยทุกคนเราจะเห็นเป็นผนังที่มีน้ำตกไหลลงมานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวน้ำตกเนี้ยมันคือน้ำที่ล้นลงมาจากสระว่ายน้ำซึ่งอยู่ด้านบนนะครับสระว่ายน้ำมันเป็นสระแบบ Infinity Edge Pool นะฮะซึ่งเขาก็จะเปิดปั๊มน้ำให้น้ำมันมีการล้นลงมาเรื่อยๆก็จะทำให้พื้นที่ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้มันรู้สึกร่มรื่นร่มเย็นมากขึ้นนะฮะเวลาเรายืนอยู่ข้างล่างเราจะได้ยินเสียงน้ำตกไหลลงมาแบบนี้ตัวบ้านหลังนี้ทุกคนถ้าเกิดเรามองจากท็อปวิวเราจะเห็นว่าโครงสร้างของตัวอาคารมันจะเป็นรูปตัว C นะครับซึ่งจะล้อมรอบตัวสระว่ายน้ำกับตัวสวนเอาไว้ตรงกลางนะครับซึ่งในการดีไซน์ออกแบบบ้านหลังนี้เขาจะออกแบบให้ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมันอิงอยู่กับสวนกับสระตรงนี้ให้เราสามารถมองเห็นได้สามารถใช้งานได้นะครับซึ่งเดี๋ยวระหว่างที่พาเดินชมบ้านเนี่ยจะค่อยๆอธิบายให้ฟังนะครับฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะครับทุกคนเขาจะเป็นบ้านแบบ4 ห้องนอน6 ห้องน้ำแล้วก็6 ที่จอดรถนะครับพูดแค่นี้อาจจะฟังดูน้อยนะฮะแต่ว่าจริงๆเขายังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับที่เดี๋ยวเราจะค่อยๆพาไปดูกันเริ่มจากห้องนี้ก่อนนะครับห้องนี้จะเป็นห้อง living area ก็คือห้องนั่งเล่นนั่นเองนะครับซึ่งจะรวมเอาไว้3 ฟังก์ชันด้วยกันนะครับฟังก์ชันหลักๆเนี่ยก็คือการนั่งเล่นสำหรับสมาชิกภายในบ้านนะครับส่วนฟังก์ชันที่2ก็คือการรับแขกสำหรับสมาชิกที่มาจากนอกบ้านนั่นเองนะฮะก็คือเป็นศูนย์กลางของการจัดปาร์ตี้เตรียมให้เพื่อนๆมาถล่มบ้านนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่มาถล่มบ้านเนี่ยไม่ใช่เพื่อนๆนะครับด้านข้างตรงนี้นะฮะเขาจะมีห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่งนะฮะเป็นห้องรับรองสำหรับแบบว่ารับรองแขกที่เราไม่ได้สนิทมากหรือไม่ได้อยากจะให้เขาเดินเข้าไปในบ้านนะครับเช่นบางทีเรามีลูกน้องเรามี Messenger เอาเอกสารมาให้เราเซ็นหรือว่ามีธุระเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ให้ติดต่อทางด้านหน้าตรงนี้ได้พื้นที่ที่เป็นห้องรับแขกตรงนี้ก็จะยังคงความ private คงความเป็นส่วนตัวอยู่ท
ถัดมาอีกมุมหนึ่งของห้องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ pantry นะครับแต่ว่า pantry ตรงนี้จะไม่ได้เป็นเอาไว้สำหรับทำครัวจริงจังนะฮะเอาไว้สำหรับเบาๆเป็นสแน็คบาร์เป็นแบบบาร์เครื่องดื่มอะไรเล็กๆน้อยๆคือฟังก์ชันเนี่ยเขาก็จะใส่มาแค่พวกแบบอ่างล้างจานแต่ว่าจะสังเกตว่าจะไม่มีเตาไฟฟ้าตรงนี้นะครับแต่จะมีพวกเป็นเตาไมโครเวฟอะไรแบบนี้แทนชุดครัวตัวนี้จะเป็นชุดครัวของยี่ห้อซีซ่านะครับจะเป็นครัวนำเข้าจากอิตาลีซึ่งราคาแพงมากอย่างก๊อกน้ำเนี่ยจะเป็นของยี่ห้อดอนบรักนะครับเป็นของนำเข้าจากเยอรมันนะครับแค่นี้ราคาประมาณสัก 80,000 ได้ทุกคนแล้วเวลาเปิดน้ำมาเนี่ยน้ำมันจะแบบนุ่มมือมากนะฮะแล้วมีกดปุ่มให้กดแบบนี้ดึงออกมาแบบฉีดล้างแบบนี้ได้นะครับก็จะมีลูกเล่นของมันแล้วด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีตู้เก็บของด้วยนะครับซึ่งตู้เก็บของเนี่ยเอามือดันเบาๆเนี่ยมันก็จะเปิดขึ้นไปแบบนี้นะฮะแล้วเวลาเราปิดเนี่ยมันจะเป็นแบบ soft close ด้วยนะครับทุกคนซึ่งกลไกแบบนี้มันจะเป็นกลไกที่เป็นเอกลักษณ์ของทางซีซ่าเขานะครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูนะฮะเวลาเราดูชุดครัวแพงๆแบบนี้ทุกคนคือให้ดูหน้าบานนะครับอันนี้หน้าบานจะเป็นกระจกแล้วก็พ่น powder coat ทับเอาไว้นะครับแล้วสิ่งที่มันแตกต่างระหว่างหน้าบานปกติกับหน้าบานครัวแพงเนี่ยอยากจะให้ทุกคนดูพวกขอบต่างๆนะฮะจะสังเกตว่าแก๊ปช่องว่างระหว่างแต่ละอันเนี่ยมันจะเท่ากันเป๊ะๆๆๆเลยนะครับแล้วมันจะไม่มีอาการที่แบบว่าหน้าบานมันงัดกันเวลาเราเปิดเราปิดอะไรแบบนี้นะครับซึ่งด้านหลังตรงนี้จะมีตัวชุดเตาอบอยู่นะครับเตาอบตรงนี้จะเป็นของยี่ห้อ Gorenje นะครับแบรนด์จากเดนมาร์กแล้วก็รุ่นนี้จะเป็นรุ่นพิเศษดีไซน์โดยฟิลิปสตาร์กนะครับดีไซเนอร์ชื่อดังชาวฝรั่งเศสหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับฟิลิปสตาร์กแกก็จะมาออกแบบมือจับตัวสี่เหลี่ยมอันนี้เป็นเอกลักษณ์เลยแล้วข้างในก็จะมีแบบทาสีแบบเป็นสีนีออนส้มๆตัวนี้เอาไว้นะครับแล้วรุ่นนี้เขาตั้งใจดีไซน์เพื่อให้หน้าบานตรงนี้วัสดุตรงนี้เป็นวัสดุที่มันคล้ายๆกระจกเพื่อให้มันสะท้อนทำให้มันเบลนด์ไปกับตัววัสดุอื่นๆส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เย็นถัดมาเนี่ยทุกคนตรงนี้จะเป็นโซนหลังบ้านแล้วนะครับหลังบ้านเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่เขาวาง dining room ก็คือห้องรับประทานอาหารเอาไว้นะครับห้องรับประทานอาหารเนี่ยจะอยู่ติดกับคอร์ทยาร์ดแบบนี้เลยนะครับซึ่งเวลานั่งกินข้าวก็จะมองวิวสวนไปได้ด้วยแล้วก็ถ้าเกิดเราเปิดประตูบานนี้เอาไว้แล้วก็เปิดประตูบานอื่นๆที่อยู่ตรงห้องนั่งเล่นด้วยนะครับพื้นที่ที่อยู่ชั้นล่างตรงนี้มันจะถูกเชื่อมต่อกันใช้งานเป็นโฟลว์เดียวกันได้เราไปปาร์ตี้ห้องนู้นเดินมากินข้าวห้องนี้เสร็จปุ๊บก็แบบออกมามิงเกิลกันอยู่ตรงสวนอะไรแบบนี้สามารถทำได้แล้วก็หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะฮะทุกคนด้านหลังตรงนี้จะมีโซนที่เป็นบาร์เครื่องดื่มด้วยนะฮะซึ่งอันนี้เขาตกแต่งให้ดูเฉยๆนะครับว่าให้เราสามารถทำแบบนี้ได้นะฮะข้างๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นตู้แช่ไวน์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วข้างหลังเราก็สามารถเอาเครื่องดื่มของเรามาโชว์ใครจะเป็นมีงานอดิเรกเป็นบาร์เทนเดอร์ก็มาชงตรงนี้ได้ส่วนพื้นที่ครัวเนี่ยทุกคนมันจะอยู่ด้านหลังติดกับห้องกินข้าวตรงนี้นะครับซึ่งเวลาเราเปิดประตูเข้ามาเนี่ยเราก็จะเจอพื้นที่ครัวที่สามารถใช้งานได้แบบเต็มที่เลยนะฮะตรงนี้เราอาจจะให้แม่บ้านเราเป็นคนทำนะครับซึ่งแม่บ้านเนี่ยเขาก็อยู่ข้างหลังนี่เองนะฮะเปิดมาส่วนตรงนี้อีกทีนึงก็จะเจอกับพื้นที่ส่วนเมดนะครับมีห้องแม่บ้าน2ห้องเมดเขาจะทำงานอยู่ตรงนี้ด้านหลังเป็นแบ็กออฟฟิศแล้วก็ข้างหลังตรงนี้มีลานซักล้างด้วยก็สามารถซักล้างตากผ้าทำกับข้าวตรงนี้ได้หมดเลยครับขึ้นมาที่ชั้น2นะฮะทุกคนเราจะมาเจอกับห้องนี้ก่อนนะครับห้องนี้จะเป็นห้อง living area เล็กๆที่อยู่ติดกับสระว่ายน้ำที่อยู่ชั้น2อย่างที่บอกไปนะครับบ้านหลังนี้มีสระว่ายน้ำนะครับติดกับสระว่ายน้ำเนี่ยจะเป็นพูลเด็กที่อยู่ข้างๆที่เขาปูเป็นระแนงไม้แบบนี้นะครับแล้วติดกับระแนงไม้เนี่ยมันก็จะเป็นห้องนี้ทุกคนซึ่งห้องนี้ประโยชน์ใช้สอยของมันเนี่ยเพื่อให้เรานั่งอยู่ในห้องที่มีแอร์แล้วก็สามารถมองออกไปเห็นสระว่ายน้ำเห็นวิวที่อยู่ด้านนอกได้นะครับซึ่งฟังก์ชันของห้องนี้นอกจากจะเป็นห้องนั่งเล่นแล้วเนี่ยเขาจะใส่มาเป็นพวกแบบเคาน์เตอร์บาร์แบบนี้นะครับเผื่อเราจะทำเครื่องดื่มอะไรกันเล็กๆน้อยๆได้ซึ่งไหนๆตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ในห้องนี้แล้วนะครับมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะอธิบายให้ฟังก็คือว่าบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่มีการใช้วัสดุปิดผิวเยอะมากๆนะครับคือวัสดุต่างๆนี้จะมีการปิดผิววัสดุอะเราจะแทบไม่เห็นผนังที่เขาทิ้งไว้ขาวๆเลยอย่างน้อยๆต้องมีวอลเปเปอร์แล้วเหนือไปกว่านั้นนะฮะก็จะติดพวกแบบกรุไม้นะครับติดปิดผิวอะไรทุกๆอย่างที่สามารถจะทำได้นะฮะและอย่างพื้นที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นพื้นกระเบื้องลายไม้นะครับปูเป็นลายเชฟรอนนะครับแล้วสมมุติว่าเราเดินออกไปข้างนอกนะครับอย่างตรงที่เป็นระแนงไม้ตรงนี้นะครับแม้แต่ฝ้าเพดานเขาก็จะปูระแนงด้วยไม้จริงแบบนี้ตรงผนังที่เป็นผนังภายนอก
ของตัวบ้านเนี่ยเขาก็มีการปิดผิววัสดุอีกอะอย่างเช่นตรงผนังที่เหนือสระว่ายน้ำขึ้นมาเนี่ยทุกคนเขาก็จะมีการใส่เป็นกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องลายหินแล้วก็ด้านข้างที่อยู่ถัดมาตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นผนังลายอิฐตรงเนี้ยอันเนี้ยเป็นอิฐสีดำที่เขาได้มาจากอ่างทองนะทุกคนทั้งเจ้าของโครงการเขาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นงานแบบกึ่งแฮนด์คราฟต์นิดนึงนะครับเพราะว่าไอตัวเตาเผาอิฐของเจ้าเนี้ยมันจะไม่ได้ใหญ่อะแล้วเขาก็จะเผาอิฐได้ทีละล็อตหนึ่งเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นสีหนึ่งนะครับแต่ละล็อตเนี่ยสีมันจะไม่เท่ากันแล้วพอเอามาปูเนี่ยมันจะเกิดเป็น texture ที่มันเกิดความแรนดอมนะครับซึ่งเป็นความแรนดอมที่เกิดจากความตั้งใจซึ่งผมคิดว่ามันก็สวยดีเหมือนกันนะทุกคนแล้วนอกจากตัวผนังอิฐตัวนี้แล้วนะครับอย่างตรงกันศาสตร์ที่อยู่ตรงชั้น1เนี่ยทุกคนเขาจะปูด้วยกระเบื้องเหมือนกันใช่ไหมครับซึ่งไอตัวกระเบื้องเนี่ยก็เป็นงานดินเผาเหมือนกันซึ่งเขาต้องค่อยๆเผาทีละเตาแล้วเราก็จะเห็นว่ามันจะมีการชิฟต์ของสีที่มันไม่เท่ากันเช่นเดียวกันไอตัวกระเบื้องเนี่ยก็จะมาจากที่เดียวกันกับที่เขาเผาอิฐนี่แหละทุกคนนอกจากพื้นที่ที่กล่าวมานะฮะทุกคนในบ้านเนี้ยยังมีพื้นที่อีกหลายๆส่วนเลยนะครับที่เขามีการใส่วัสดุปิดผิวในจุดที่บ้านปกติเขาอาจจะไม่ได้ใส่นะครับอย่างเช่นแบบลานจอดรถหรือว่าโถงทางเดินระเบียงหรือแม้แต่ในห้องน้ำที่เขามีการใส่วัสดุปิดผิวแบบหลายๆแบบผสมกันนะครับเพื่อให้มันเกิด texture ที่มันดูแล้วมันไม่น่าเบื่ออีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้บ้านหลังนี้แตกต่างจากบ้านหลังอื่นๆนะครับก็คือโถงทางเดินนะครับหรือที่ภาษาสถาปนิกเนี่ยเขาจะชอบเรียกว่า circulation นั่นเองนะฮะนี่คือโถงทางเดินของบ้านหลังนี้นะครับซึ่งมันจะแปลกตามากเพราะว่าบ้านทั่วๆไปเนี่ยทุกคนลองจินตนาการดูนะครับบ้านทั่วๆไปเนี่ย circulation มันจะอยู่ตรงกลางบ้านเราเปิดประตูเข้าบ้านมาปุ๊บมันจะแจกเข้าไปยังห้องส่วนต่างๆนะครับแต่บ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านหลังนี้ circulation มันอยู่รอบนอกของตัวบ้านนะครับคือโถงทางเดินตรงนี้อยู่ติดกับผนังด้านนอกของบ้านเลยคือหลังผนังอันนี้มันคือกำแพงบ้านเลยทุกคนที่อยู่รอบนอกสุดและอันนี้ก็คือโถงทางเดินที่วางขนานไปกับความยาวของบ้านแล้วก็จะแจกเข้าสู่ห้องต่างๆที่อยู่ตรงนี้สาเหตุที่เขาทำแบบนี้นะครับทุกคนเขาอยากจะให้ห้องที่อยู่ตรงนี้อยู่ชิดกับส่วนที่เป็นคอร์ทยาร์ดที่อยู่ตรงกลางของบ้านพูดแบบนี้อาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราเข้ามาดูห้องนี้กันอย่างห้องนี้นะครับทุกคนจะเป็นห้องอเนกประสงค์ที่เจ้าของบ้านเนี่ยสามารถใช้จัดเป็นห้องอะไรก็ได้นะครับเขาไม่ได้ฟิกแต่ว่าห้องนี้มันจะมีจุดเด่นตรงที่มันจะมีระเบียงอยู่นะครับพอเราเปิดออกมาปุ๊บเราจะเจอส่วนที่เป็นคอร์ทยาร์ดที่อยู่กลางบ้านเลยแล้วเราจะมองเห็นสระว่ายน้ำตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเป็นบ้านทั่วไปเนี่ยหน้าต่างของห้องนี้มันจะไม่ได้หันเข้ามาในตัวบ้านลองจินตนาการดูหน้าต่างของบ้านปกติมันจะหันออกไปนอกบ้านนึกออกไหมแล้วอันที่อยู่ในบ้านคือทางเดินแต่ด้วยความที่ว่าบ้านหลังนี้มันพื้นที่ใหญ่มากเขาเลยสามารถเอาทางเดินไปอยู่ข้างนอกแล้วเอาห้องมาชิดกับขอบด้านในของตรงกลางตรงนี้ได้นะครับมันก็เลยทำให้ห้องนี้เป็นห้องที่มีวิวสวยมากๆนะครับระเบียงขนาดใหญ่แบบนี้แล้วก็จะใส่ระแนงด้านข้างตรงนี้นะครับเดินออกมาปุ๊บเหมือนเป็นจุดกึ่งกลางของตัวบ้านเลยที่คนที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้น่าจะชอบห้องนี้มากๆเลยนะครับถัดมาเราจะพามาดูห้องนอนกันบ้างนะครับทุกคนซึ่งที่นี่นะฮะจะมีห้องนอนอยู่ทั้งหมด4ห้องนะครับโดยมีมาสเตอร์เบดรูมอยู่2ห้องเลยนะครับคือห้องนี้จะอยู่ที่ชั้น2และอีกห้องหนึ่งที่อยู่ข้างบนนี้ก็จะเป็นห้องมาสเตอร์เบดรูมอีกอันหนึ่งที่อยู่ชั้น3นะครับเวลาเราเดินเข้ามาในห้องนี้นะฮะสิ่งแรกที่เราจะเจอคือกระเป๋าชาแนลครับผมซึ่งไม่น่าจะใช่ของจริงมั้งเนาะแต่ถ้าเป็นของจริงเราก็หยิบไปสักใบหนึ่งนะไม่เป็นไรนะฮะคือตรงนี้จะเป็น walk-in closet นะครับที่อันนี้เขาทำมาเป็นตู้เก็บกระเป๋าสำหรับคุณผู้หญิงนะฮะซึ่งหลายๆคนน่าจะชอบมากๆแล้วรอบๆไปเนี่ยมองไปเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเก็บเสื้อผ้านะครับแล้วตรงกลางนี่จะเป็นแบบเบาะสำหรับเลือกชุดใส่ชุดไหนดีใส่ชุดนี้เอาชุดนี้ไปด้วยนะครับก็จะเป็นลักษณะของไลฟ์สไตล์ที่หรูหราขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะแล้วถัดมาตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นห้องน้ำมาสเตอร์นะครับเข้ามาดูกันสักนิดหนึ่งนะฮะตัวห้องน้ำเนี่ยก็จะให้ฟังก์ชันมาตามปกติแหละทุกคนแต่ว่าห้องน้ำห้องนี้จะได้แสงธรรมชาติเยอะมากเพราะจะสังเกตว่าตรงนี้เป็นหน้าต่างขนาดใหญ่หมดเลยนะครับ
แต่ว่าเราจะไม่ต้องกลัวเลยว่าคนข้างนอกจะมองเข้ามาเห็นนะครับเพราะว่าด้านหน้าตรงนี้จะเป็นระแนงไม้ตลอดแนวเลยนะครับหรือถ้าเกิดไม่พอเนี่ยก็สามารถดึงมูลี่ลงมาปิดได้อีกนะครับแต่ทำให้ห้องน้ำห้องนี้สว่างมากๆส่วนสเปคของห้องน้ำนี้นะครับตัวอ่างล้างหน้าแล้วก็โถสุขภัณฑ์เนี่ยจะใช้ของยี่ห้อดูราวิดแล้วก็ตัวก๊อกน้ำชาวเวอร์ต่างๆจะเป็นของยี่ห้อเจสซี่นะฮะก็เป็นแบรนด์ท็อปหมดเลยนะครับตัวอ่างอาบน้ำเนี่ยจะเป็นของยี่ห้อ True Soul นะครับซึ่งจริงๆอันนี้เป็นแบรนด์ของคนไทยนะทุกคนเป็นอ่างอาบน้ำแบบหินสังเคราะห์หล่อขึ้นมาเป็นทั้งชิ้นแบบนี้ซึ่งผมว่าพอทำออกมาแล้วดูสวยงามโมเดิร์นดีมากเลยนะครับซึ่งสถาปนิกของที่นี่เขาพยายามจะแบบว่าอุดหนุนงานฝีมือของคนไทยด้วยกันด้วยและอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ดูก็คือตัวพื้นห้องน้ำนะครับพื้นห้องน้ำนี่อันนี้ไม่ใช่กระเบื้องนะทุกคนเป็นหินอ่อนนะครับทำเป็นปูเป็นลายก้างปลาเป็นลายเฮริงโบนก็ทำออกมาแล้วดูสวยงามดีนะครับแล้วต่อจากห้องน้ำเนี่ยทุกคนเดินมาอีกนิดนึงจะเจอห้องนอนนะครับแล้วถัดจากห้องนอนจะมีประตูอีก1บานที่เปิดออกมาปุ๊บเราจะเจอระเบียงนะครับซึ่งเป็นระเบียงที่อยู่ติดกับสระว่ายน้ำนะฮะสระว่ายน้ำตัวนี้คือสระอันเดียวกันนี่แหละทุกคนแต่ว่าเขามีระเบียง2ฝั่งนะครับให้เราสามารถว่ายน้ำจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้จากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นได้นะครับคือจะไม่ต้องเดินไปก็ได้จะว่ายน้ำข้ามไปก็ได้นึกออกปะซึ่งการที่ห้องนี้มีระเบียงอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนมันเปิดออปชันให้เราสามารถใช้งานสระว่ายน้ำเนี่ยได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับเราขึ้นลิฟต์มาที่ชั้น3นะครับทุกคนที่ชั้นนี้เนี่ยก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆไม่ค่อยได้เห็นในบ้านที่ไหนนั่นก็คือสวนที่อยู่ชั้น3นั่นเองนะครับสวนนี้เขาปูหญ้าเทียมเอาไว้นะฮะทุกคนแต่ไม่ใช่เรื่องแปลกครับหญ้าเทียมสิ่งที่แปลกอ่ะคือนี่ครับนี่คือไม้ยืนต้นแล้วมาอยู่บนชั้น3อ่ะทุกคนสาเหตุที่เขาทำแบบนี้ได้นะครับคือใต้พื้นนี้นะครับเขาทำการขุดลงไปนะฮะให้มันเป็นกระถางต้นไม้ขนาดใหญ่อ่ะที่ลึกลงไปประมาณเมตรกว่าๆนะครับให้สามารถเอาไม้ยืนต้นเนี่ยมาปลูกบนนี้ได้นะครับแล้วเขามีทำระบบระบายน้ำอะไรต่างๆไว้รอบเลยนะครับสมมุติว่ามีฝนตกนะครับหรือว่าเรารดน้ำต้นไม้หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะสามารถระบายน้ำออกไปจากตรงนี้ได้นะครับซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่าทำยากมากๆนะครับแล้วก็เป็นต้นทุนที่สูงมากแต่เขามีให้ในโครงการและอีกส่วนหนึ่งนะฮะที่อยากจะพามาดูสำหรับบ้านหลังนี้นะครับก็คือโถงทางเดินที่อยู่บริเวณชั้น3ของห้องนอนทั้ง3ของบ้านหลังนี้ครับผมซึ่งก่อนที่จะพาไปดูเนี่ยอยากจะ appreciate ผนังที่เขากรุไม้มาสีขาวนี้ตลอดแนวเนี่ยนะครับซึ่งเขาไม่ได้แถมหรอกแต่ว่าเดี๋ยวเราจะก๊อปไปทำบ้านเราบ้างเนาะที่อยากจะให้ดูเนี่ยอันนี้คือเป็นประตูห้องนอนเบอร์1ของชั้นนี้นะครับซึ่งถัดมาอีกห้องหนึ่งอันนี้จะเป็นห้องนอนเบอร์2นะครับซึ่งห้องนอนเบอร์1กับเบอร์2เนี่ยจริงๆหน้าตามันใกล้เคียงกันมากเลยนะครับตัวห้องนอนเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งนี้นะครับแล้วถัดมาทางนี้จะเป็นส่วนของ walk-in closet แล้ว walk-in closet ก็จะมีประตูที่เชื่อมเข้ามายังห้องน้ำนะครับผมซึ่งห้องน้ำเนี่ยจริงๆฟังก์ชันมันก็มาตรฐานทั่วไปแหละทุกคนมีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์ชาวเวอร์บ็อกนะครับแต่ส่วนที่มันแตกต่างคือนี่มันคือวิวนะครับซึ่งเป็นวิวที่อยู่ภายในบ้านของตัวเองด้วยนะทุกคนเปิดประตูออกมาปุ๊บเราก็จะเจอกับระเบียงขนาดใหญ่นะครับซึ่งตัวระเบียงขนาดใหญ่เนี้ยมันเชื่อมกับห้องน้ำของห้องนอนที่อยู่ข้างๆด้วยนะครับคือสามารถเดินมาเคาะประตูเรียกหากันได้นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะชี้ให้ดูเนี่ยคือระเบียงเนี้ยมันอยู่ติดกับตรงกลางของบ้านใช่ป่ะมองไปฝั่งตรงข้ามทุกคนจะเห็นผนังสูงๆที่ตั้งตระหง่านขึ้นมาจริงๆแล้วอ่ะนั่นอ่ะคือผนังของบ้านที่อยู่หลังข้างๆนะครับเราจะสังเกตว่าผนังของบ้านหลังข้างๆจะไม่มีหน้าต่างเลยแม้แต่บานเดียวนะครับเพราะว่าเขาไม่ต้องการให้หลังที่อยู่ติดกันเนี่ยสามารถมองมาเห็นอีกฝั่งหนึ่งได้แปลว่าบ้านหลังเนี้ยก็จะได้ privacy แบบเต็มที่เลยนะครับคือคุณสามารถเปิดประตูออกจากห้องน้ำแบบแก้ผ้าเดินออกมาตรงนี้ได้โดยที่ถ้าคุณอยู่บ้านคนเดียวก็คือแบบปลอดภัยอ่ะไม่มีใครมองอ่ะแล้วถัดมาสุดท้ายนะครับทุกคนอันนี้คือ master bedroom นะครับเป็นห้องนอนสุดท้ายของที่นี่เปิดเข้ามาปุ๊บยังไม่เจอห้องนอนเราเจอห้องแต่งตัวก่อนทุกคนซึ่งห้องแต่งตัวใหญ่มากเวอร์แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบตู้เสื้อผ้าเรียงรายไปนะครับโต๊ะเครื่องแป้งก็คือแบบว่าใช้ได้เต็มที่เลยนะครับด้านหลังผนังของโต๊ะเครื่องแป้งตัวนี้นะครับผมเราจะเดินมาเจอกับห้องน้ำนะครับผมตากล้องผมเกือบจะลื่นล้มนะแต่ไม่เป็นไรครับห้องน้ำห้องนี้เขาจะจัดฟังก์ชันมาไม่เหมือนกับห้องข้างล่างคือเป็นก๊อกน้ำแบบ his and her นะครับมีอ่างอาบน้ำเหมือนกันมีชาวเวอร์บ็อกมีโถสุขภัณฑ์เหมือนกันแต่ว่าต
รงนี้ก็จะอยู่ติดกับระเบียงนะครับที่สามารถเปิดออกไปมองเห็นรับวิวข้างนอกได้และส่วนสุดท้ายนะฮะทุกคนจะเป็นส่วนของพื้นที่ฟังก์ชันห้องนอนนะครับซึ่งมันก็จะแบ่งเป็น2ส่วนอีกนะครับก็คือส่วนของเตียงนอนแล้วก็ส่วนของโซฟานั่งดูทีวีเล่นๆตรงนี้นะฮะมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้อธิบายไปเลยตั้งแต่ต้นคลิปนะครับและเป็นฟีเจอร์ที่สำคัญมากของบ้านหลังนี้ก็คือเรื่องลมนั่นเองนะครับการออกแบบบ้านหลังนี้เขาดีไซน์ให้สามารถอยู่บ้านได้โดยไม่ต้องเปิดแอร์นะครับสิ่งหนึ่งที่เขาทำก็คือประตูที่เป็นประตูกระจกเนี่ยเขาจะเป็นประตูกระจกตั้งแต่พื้นจรดฝ้านะครับตั้งแต่พื้นจรดฝ้าจรดพื้นจรดฝ้านะครับการที่มันเป็นประตูแบบนี้ทุกคนเวลาเราเปิดออกนะครับเราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะอยู่ติดกับระแนงไม้ซึ่งเป็นระแนงที่อยู่ด้านหน้าบ้านนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้มันจะมีตะแกรงที่เป็นตะแกรงเหล็กเอาไว้สำหรับแบบกันตกให้เราเหยียบไปแล้วมันไม่ตกไปข้างล่างนั่นเองนะครับสาเหตุที่เขาต้องใช้เป็นวัสดุโปร่งๆแบบนี้เพื่อให้ลมมันสามารถพัดผ่านได้นะครับแล้วเมื่อเราเปิดกระจกทั้ง4บานนะครับอันนี้บานที่3นะครับอันนี้บานที่4นะฮะพอเราเปิดหน้าต่างทั้ง4บานออกแบบนี้มันจะเกิดกระแสลมพัดเข้ามาในตัวบ้านทันทีเลยแล้วด้วยความที่ประตูมันบานใหญ่เนี่ยทุกคนเวลาเรานอนอยู่บนเตียงแบบนี้นะฮะลมมันจะพัดผ่านตัวเราพอดีนะครับทำให้เราสามารถนอนโดยที่ไม่ต้องเปิดแอร์ได้โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็พาไปดูบ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ Atelier Residence นะครับสำหรับบทสรุปของที่นี่นะครับผมก็ต้องบอกแบบนี้คือที่ผ่านมานะฮะผมก็พาทุกคนไปดูบ้านหรือคอนโดระดับ100 ล้านเนี่ยมาหลายที่นะครับซึ่งแต่ละที่ก็จะให้ความหรูหราที่มันแตกต่างกันไปบางที่ก็จะให้วัสดุพรีเมียมหรือบางที่ก็จะให้เป็นเฟอร์นิเจอร์ของแบรนด์เนมนะฮะหรือบางที่ก็จะให้บริการด้านการอยู่อาศัยที่มันเหนือระดับขึ้นไปแต่ต้องบอกว่าที่ Atelier Residence เนี่ยมันไม่เหมือนกับที่อื่นที่ผ่านมาเลยนะครับคือสิ่งที่เขาเน้นสำหรับที่เนี่ยคือเรื่องของการ planning วางผัง layout ของตัวบ้านที่เขาคิดมาเยอะมากๆสำหรับผู้อยู่อาศัยแล้วมันก็แตกต่างจากบ้านอื่นๆทั่วไปมากเลยสิ่งที่ผมชอบมากๆอย่างหนึ่งของที่นี่คือตัวบ้านเนี่ยเป็นบ้านที่มี privacy สูงมากแล้วคนอยู่อาศัยก็ได้รับความเป็นส่วนตัวสูงและอีกอย่างหนึ่งที่มันชัดเจนมากๆคือการอยู่อาศัยที่มันใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับสังเกตได้จากตัวบ้านเนี่ยจะต้องมีสวนจะต้องมีต้นไม้ใหญ่มีที่ชั้น1ไม่พอต้องมีที่ชั้น3ด้วยตัวบ้านจะต้องเปิดรับลมธรรมชาติรับแสงธรรมชาติได้มีสระว่ายน้ำได้ยินเสียงน้ำตกนะครับแล้ววัสดุต่างๆที่ใช้ในการตกแต่งก็มีพวกไม้พวกหินนะฮะที่เป็นวัสดุธรรมชาติโดยปกติหมู่บ้านจัดสรรทั่วๆไปเขาก็จะไม่ได้มาทางนี้กันนะครับมันก็เลยทำให้ราคาบ้านเนี่ย150 ล้านจริงๆมันเป็นราคาที่ถือว่าสูงมากแต่ว่ามันมีอยู่แค่11หลังอ่ะเขาต้องการคนเพียงแค่11คนมาซื้อที่นี่และเป็น11คนที่มีแนวคิดในการอยู่อาศัยที่มันตรงกับสิ่งที่ผู้ออกแบบเขาอยากจะให้เป็นมันก็เลยกลายเป็นของ Limited Edition ที่หมดแล้วหมดเลยทีนี้ผมก็เชื่อว่ามีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่ชื่นชอบการอยู่อาศัยในลักษณะแบบนี้และยิ่งถ้าเป็นคนที่ชอบการออกแบบที่มันชาญฉลาดแล้วก็ออกจากกรอบแนวคิดการอยู่อาศัยแบบเดิมๆเนี่ยก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคนที่ชอบที่นี่เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ Atelier Residence นะครับใครที่สนใจอยากจะชมโครงการเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวผมจะแปะคอนแทคไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะฮะตอนหน้าจะพาไปดูที่ไหนอีกก็ต้องโปรดติดตามนะครับในวันนี้บุมทลิตขอลาไปก่อนสวัสดีครับ